ถ้าหากเราพูดถึงคำว่าเหลี่ยมนะครับหลายคนอาจจะมีภาพขวัญและเหลี่ยมซึ่งเป็นภาพยนตร์ไทยอยู่ในหัวแต่ถ้าเกิดใครติดตามข่าวสารอาเซียนนะครับจะรู้ว่าคำว่าเหลี่ยมนั้นหมายถึงท่าเรือฐานทัพจีนในประเทศกัมพูชาที่ตั้งอยู่ตรงเสียนุวิวนะครับอยู่บริเวณอ่าวไทยซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับเขตพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชานะครับซึ่งเป็นพื้นที่ทับซ้อนและมีทรัพยากรอยู่อย่างมหาศาลนะครับใครยังไม่รู้ว่าท่าเรือนี้มันสำคัญอย่างไรต่อประเทศไทยและความมั่นคงทางด้านการทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับผมจะเล่าให้ทุกท่านฟังว่าท่าเรือแห่งนี้มีความสำคัญทางด้านการทหารและเศรษฐกิจนะครับในปี 2562 มีข่าวว่ารัฐบาลกัมพูชาได้เซ็นสัญญาให้จีนเช่าพื้นที่ดังกล่าวสร้างฐานทัพเรือนะครับเราก็ใช้เป็นฐานประจำการกองทัพเรือจีนซึ่งเป็นฐานทัพเรือแห่งแรกในย่านอินโดแปซิฟิกนะครับเป็นฐานทัพเรือแห่งที่2นอกดินแดนของจีนต่อจากฐานทัพที่ประเทศจิบูตีนะครับหากใครสงสัยว่าทำไมเราถึงมีฐานทัพเรือจีนในประเทศจิบูตีต้องบอกว่าจิบูตีเนี่ยเป็นปากทางออกเพื่อเข้าไปสู่คลองสุเอซนะครับมีสายการเดินเรือซึ่งออกจากจีนเนี่ยไปสู่ยุโรปเป็นจำนวนมากนะครับดังนั้นเพื่อป้องกันผลประโยชน์ของประเทศจีนจึงไปตั้งฐานทัพเรือที่ประเทศจิบูตีข้อมูลเนี่ยผมเคยลงในคลิปเกี่ยวกับเรื่องคลองสุเอซนะครับไปติดตามรับชมกันได้นะครับท่าเรือแห่งนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นท่าเรือเจ้าปัญหาแห่งหนึ่งนะครับเนื่องจากรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยปฏิเสธข่าวดังกล่าวแล้วก็อ้างว่าการก่อสร้างท่าเรือเหลี่ยมนั้นเป็นแค่การเปิดโรงงานซ่อมบำรุงเรือรบแล้วก็การก่อสร้างทางลาดให้แก่กองทัพเรือกัมพูชาเท่านั้นนะครับแต่ในขณะนั้นก็ต้องบอกว่ากองทัพเรือกัมพูชาเนี่ยเขาขาดแคลนเรือรบนะครับจึงเป็นข้อสงสัยของผู้ที่อยู่ในวงการการทหารว่าแล้วกัมพูชาจะสร้างท่าเรือขนาดใหญ่แบบนั้นไปทำไมอย่างไรก็ตามนะครับในปี 2563 ก็ได้มีการเปิดเผยภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงให้เห็นว่ามีการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกที่มีความยาวถึง 363 เมตรมันใหญ่พอที่จะรองรับเรือขนาดใหญ่ของจีนได้นะครับนั่นจึงทำให้ความโป๊ะแตกนั้นเกิดขึ้นว่าการที่รัฐบาลกัมพูชาออกมาบอกว่าเป็นการปรับปรุงท่าเรือตามปกตินั้นก็คือไม่ใช่นะครับในการสร้างฐานทัพเรือเหลี่ยมถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ One Belt One Road ของจีนนะครับที่มีเป้าหมายในการขยายอิทธิพลทางด้านเศรษฐกิจและการทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็แอฟริกานะครับเป็นการแข่งขันโดยตรงกับประเทศสหรัฐอเมริกาและก็พันธมิตรของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคนี้ซึ่งนั่นก็หมายถึงประเทศไทยนะครับเนื่องจากประเทศไทยนั้นเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่มีความสำคัญต่อประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมากนะครับเราเป็นประเทศแรกๆที่มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตและเรายังเป็นพันธมิตรนอกนาโตเพียงไม่กี่แห่งในเอเชียด้วยนะครับแล้วทำไมทั้งจีนแล้วก็สหรัฐอเมริกาถึงให้ความสนใจกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นพิเศษก็ต้องบอกว่ามันเป็นภูมิภาคที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจการเมืองและการทหารนะครับสำหรับ2มหาอำนาจที่แข่งขันกันอย่างเอาเป็นเอาตายนั้นบอกเลยว่าเขากำลังแย่งชิงภูมิภาคนี้กันว่าใครจะมีอิทธิพลเหนือภูมิภาคนี้นะครับและยังถือได้ว่าภูมิภาคแห่งนี้นะครับเป็นฐานการผลิตสินค้าของโลกไม่ว่าจะเป็นในเขตประเทศจีนนะครับประเทศเวียดนามไทยเองมาเลเซียอินโดนีเซียต่างก็เป็นผู้ผลิตสินค้าที่มีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับอาหารยาแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนั่นแหละจึงเป็นแหล่งทรัพยากรที่มีค่าอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ประชากรในเขตนี้ก็เริ่มมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับในขณะที่ฝั่งยุโรปเองเศรษฐกิจเขาก็ดาวลงนะครับนั่นทำให้หลายประเทศเนี่ยต้องการเข้ามามีอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างมากนะครับทั้งจีนเองเนี่ยก็มีโครงการ One Belt One Road นะครับในการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงเชื่อมเมืองต่างๆที่สำคัญเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ไปต่อท่าเรือซึ่งกระจายอยู่ตามภูมิภาคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ศรีลังกาจิบูตีอินโดนีเซียหรือแม้กระทั่งมาเลเซียนะครับดังนั้นนะครับจึงไม่น่าแปลกใจเลยถ้าเกิดภูมิภาคแห่งนี้จะต้อนรับเรือรบขนาดใหญ่ของมหาอำนาจชาติต่างๆนะครับรัสเซียก็เคยนำเรือรบเรือธงของเขาเนี่ยเข้ามาอวดธงนะครับเป็นภาษาของกองทัพเรือก็คืออวดธงก็คืออวดเรือแหละเข้าท่าของประเทศพันธมิตรนะครับประเทศสหรัฐอเมริกาก็มีการนำเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่นะครับรวมถึงเรือดำน้ำคลาสต่างๆเนี่ยเข้ามาเทียบท่าในท่าเรือพันธมิตรเช่นเดียวกัน
จีนเองก็เช่นกันนะครับมีการนำเรือธงของตัวเองนั้นเข้ามาเทียบท่ากับประเทศพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นเดียวกันแต่สำหรับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับคือมันเป็นพันธมิตรทั้งจีนรัสเซียแล้วก็สหรัฐอเมริกาซึ่งนั่นนะครับบอกเลยว่าไม่เกิดขึ้นในชาติตะวันตกนะครับส่วนใหญ่แล้วชาติตะวันตกถ้าเกิดเขาโปรประเทศไหนเขาก็จะโปรประเทศนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประเทศไทยนะครับเราหันกลับมาดูประเทศไทยกันดีกว่าไทยเรามีการสมดุลหรือว่าบาลานซ์ความสัมพันธ์ทางการทูตกับทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียมกันนะครับและเราก็ดำเนินนโยบายนี้มาตลอด 5-600 ปีนะครับทำให้เราเนี่ยไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศมหาอำนาจใดๆเลยและเราก็ต้องลำบากใจนะครับเมื่อประเทศเพื่อนบ้านของเรานั้นได้มีการให้ประเทศจีนเช่าท่าเรือนะครับเพื่อพัฒนาเป็นฐานทัพเรือนอกประเทศจีนแห่งที่2นอกจากจิบูตินั่นบอกเลยว่ามันเหมือนการเอาปืนใหญ่เนี่ยมาวางไว้หน้าบ้านนะครับเพราะว่าเขตดังกล่าวเนี่ยห่างจากพื้นที่ทับซ้อนกัมพูชาแล้วก็ไทยไปไม่มากนะครับนั่นจึงทำให้เราเนี่ยค่อนข้างลำบากใจถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือมีปฏิบัติการอะไรเกิดขึ้นซึ่งมันอาจจะกระทบประเทศที่3ได้แบบไม่ตั้งใจนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องบาลานซ์กันให้ดีประเทศอื่นๆที่เป็นประเทศมหาอำนาจก็รู้จุดนี้เช่นเดียวกันครับและพยายามเข้ามาเพื่อสร้างสมดุลคานอำนาจกันบอกเลยว่างานนี้นะครับนักการทูตไทยต้องทำการบ้านอย่างหนักเลยทีเดียวส่วนประเทศกัมพูชานั้นผมวิเคราะห์แล้วนะครับเขาคงไม่ซีเรียสอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจทางด้านโทรคมนาคมสาธารณูปโภคอสังหาริมทรัพย์และอื่นๆนะครับเป็นการพัฒนาทางทุนจีนทั้งสิ้นนะครับจึงไม่น่าแปลกใจที่รัฐบาลกัมพูชานั้นจะมีความสัมพันธ์อันแนบแน่นกับรัฐบาลของประเทศจีนนะครับอย่างล่าสุดตอนที่นายกรัฐมนตรีฮุนเซนนั้นกำลังจะก้าวลงจากตำแหน่งก็ได้มีการพาบุตรชายคุณฮุนมาเน็ตนะครับไปแนะนำกับผู้บริหารประเทศจีนนั่นแสดงถึงความสัมพันธ์ที่มีความลึกซึ้งกันพอสมควรนะครับเราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่ามาเกมนี้มันจะลงเอยกันอย่างไรแต่ผมก็ภาวนานะครับว่าขอให้เรือรบจีนทั้ง2ลำนั้นมาแค่พักผ่อนแป๊บๆแล้วก็ไปเถอะอย่าประจำการเลยเพราะนั่นหมายถึงการเร่งความตึงเครียดในภูมิภาคนี้นะครับโอเคจบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับหรือใครจะให้ซุปเปอร์แตงผมก็ไม่ขัดศรัทธานะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ